นี่ครับเรามาถึงกันใน EP ที่11แล้วนะครับอันนี้ผมทำการแพ็คแบตเตอรี่นะครับโดยใส่แผ่นอีพ็อกซี่นะครับเพื่อป้องกันการกระแทกแล้วก็ป้องกันการลัดวงจรนะครับเทคนิคไม่มีอะไรนะครับก็ตัดเผื่อนิดนึงนะครับแล้วก็ห่อด้วยท่อหดสีฟ้านะครับแล้วก็นำกาวเนี่ยที่เป็นกาวกันน้ำนะครับสีขาวนะครับยอดระหว่างข้างนะครับแล้วก็หาอะไรหนักๆมาทับไว้นะครับแล้วก็ขั้นตอนนี้นะครับผมก็นำเบาะแล้วก็ยูบ็อกมาวางนะครับแล้วก็ลองทำจุดชาร์จนะครับว่าจะต้องไว้ตรงไหนดีแล้วก็นะครับแผ่นสำหรับบังขี้ดินเนี่ยผมจะใช้เป็นแผ่นอะคริลิกหนา5มิลนะครับสีดำแล้วก็การพายูบ็อกนะครับผมแนะนำให้ทุกคนค่อยๆพานะครับดูผมพาเลยไปนิดนึงหลังจากที่เราใส่ได้เรียบร้อยนะครับเราก็ประกอบเบาะกับยูบ็อกนะครับแล้วก็รถไปลองขับนะครับ